นานมาแล้วได้มีเมืองยักษ์อยู่เมืองหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาสูงเมืองยักษ์แห่งนี้มีชาวยักษ์อาศัยอยู่กันไม่มากนักเพราะผู้เป็นเจ้าเมืองที่มีชื่อว่ายักษ์ดลพัทเป็นยักษ์ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดไม่มีความเมตตาปราณีแม้แต่กับหมู่ยักษ์ด้วยกันเขาปกครองเหล่ายักษ์ด้วยการกดขี่ขู่เข็นถ้ายักษ์ตนไหนทนไม่ได้และพยายามจะหนีไปจากเมืองของตนยักษ์ดลพัทก็จะฆ่าทิ้งเสียเมื่อเป็นแบบนี้จึงทำให้ยักษ์ตนอื่นๆพากันหวาดกลัวและอยู่อาศัยในเมืองแห่งนี้ด้วยความหวั่นเกรงยักษ์ดลพัทมีทหารคู่ใจอยู่ตนหนึ่งที่มีชื่อว่ายักษ์สุมพียักษ์สุมพีนั้นเป็นที่รองมือรองเท้าของยักษ์ดลพัทแต่เขาก็ยังทนอยู่เพราะได้ให้คำมั่นสัญญากับพ่อของยักษ์ดลพัทว่าจะคอยดูแลยักษ์ดลพัทและเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาหนีไปก็คงจะถูกฆ่าเช่นเดียวกับยักษ์ตนอื่นๆที่พยายามจะหนีไปจากเมืองนี้ในแต่ละวันนั้นชาวยักษ์จะต้องออกไปหาอาหารให้กับยักษ์ดลพัทซึ่งจะเป็นสัตว์ป่าเสียส่วนใหญ่แต่ถ้าวันไหนยักษ์ดลพัทต้องการจะกินเนื้อมนุษย์เหล่ายักษ์ก็จะต้องดันด้นไปยังเมืองมนุษย์ที่อยู่ไกลถึงอีกฟากฟ้าหนึ่งโดยส่วนมากแล้วเหล่ายักษ์ก็ไม่ได้อยากจะออกไปล่ามนุษย์เพื่อนำมาให้ยักษ์ดลพัทสักเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ยอมออกไปหาก็จะถูกฆ่ารวมทั้งลูกเมียและครอบครัวก็จะพลอยถูกฆ่าไปด้วยเพราะยักษ์ดลพัทจะไม่ชอบให้ใครขัดใจแต่ในช่วง 2-3 ปีมานี้การเป็นยักษ์นิสัยเสียและโหดร้ายของดลพัทได้ลดลงไปมากเพราะเขาได้ไปตกหลุมรักกับยักษ์สาวนางหนึ่งที่มีชื่อว่ายักษ์ดารุณีนั้นเป็นยักษ์สาวนิสัยดีและไม่รังเกียจดลพัทแม้จะต้องคอยรองรับอารมณ์เอาแต่ใจของดลพัทแต่เธอก็ทนได้และคอยอยู่เคียงข้างดูแลดลพัทในฐานะเมียเป็นอย่างดีจนดลพัทเริ่มเห็นถึงความดีและเริ่มทำตัวดีขึ้นทั้งยังไม่ทำร้ายพวกยักษ์ด้วยกันแต่ดลพัทก็เป็นยักษ์ที่ดีอยู่ได้ไม่นานเพราะหลังจากแต่งงานกับดารุณีไม่นานนักดารุณีก็ล้มป่วยด้วยโรคแปลกประหลาดที่หมอยักษ์และชาวยักษ์ช่วยกันรักษาอย่างไรก็ไม่หายจนกระทั่งเธอตายจากไปสร้างความโศกเศร้าให้กับดลพัทเป็นอย่างมากหลังจากเมียรักได้ตายจากไปแล้วยักษ์ดลพัทก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมและดูเหมือนจะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะในแต่ละวันนั้นเขาจะคอยหาเรื่องชาวยักษ์อยู่ร่ำไปยักษ์สุมพีที่อยู่รับใช้ใกล้ชิดก็แทบจะทนไม่ได้กับนิสัยอันเลวร้ายของดลพัทจนวันหนึ่งชาวยักษ์ได้มาปรึกษากับสุมพีว่าจะทำอย่างไรดีที่จะสามารถแก้ปัญหาเพื่อให้ดลพัทได้กลับมาเป็นยักษ์ที่ดีเหมือนครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันกับดารุณียักษ์หลายตนพยายามหาลู่ทางแก้ปัญหาบางตนออกไปเฟ้นหาสาวยักษ์แต่ก็ยังไม่สวยงามพอที่จะนำมาถวายให้กับดลพัทได้จนยักษ์ตนหนึ่งได้ออกความคิดเห็นว่าน่าจะให้ดลพัทได้ออกเดินทางท่องเที่ยวดูบ้างเพื่ออาการหงุดหงิดและเศร้าเสียใจจะหายไปเมื่อสุมพีได้ฟังก็เห็นด้วยและเข้าไปบอกกล่าวแก่ดลพัทตามที่ยักษ์ตนนั้นเสนอมายักษ์ดลพัทได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปกับยักษ์สุมพีและในระหว่างทางนั้นถ้าสุมพีทำอะไรไม่ถูกใจก็จะถูกทำร้ายอยู่เนืองๆสุมพีก็ได้แต่อดทนและไม่ย่อท้อที่จะทำให้ดลพัทเปลี่ยนแปลงตนเองให้กลายเป็นยักษ์ที่ดีได้เพื่อให้เหล่าบรรดายักษ์ได้เลื่อมใสศรัทธาทั้งสองตนได้เดินทางท่องเที่ยวจนล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของมนุษย์และได้แปลงกายเป็นมนุษย์ปะปนไปกับชาวบ้านยักษ์สุมพีที่อยู่ในร่างของมนุษย์นั้นได้สอบถามจนได้รู้ว่าเมืองแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองโกมุทราชเพราะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่าทำให้ดลพัทรู้สึกชอบใจและติดใจจนอาศัยอยู่ที่นี่นานหลายวันในค่ำคืนหนึ่งดลพัทอยากจะลิ้มลองเนื้อมนุษย์เลยจับชาวบ้านมากินเป็นอาหารแม้สุมพีจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟังจนกระทั่งชาวบ้านได้หายตัวไปหลายคนและข่าวการหายตัวไปนั้นก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วทำให้สุมพีเอ่ยปากชวนดลพัท
ให้เดินทางออกจากเมืองโกมุทราชและดลพัทก็ยินยอมออกเดินทางไปตามที่สุมพีบอกเมื่อยักษ์ทั้งสองที่อยู่ในรูปกายมนุษย์กำลังจะออกเดินทางจากเมืองไปดลพัทได้บังเอิญเห็นพระธิดาซ่อนกลิ่นที่เป็นลูกสาวของเจ้าเมืองซึ่งเธอได้ออกมาพบปะกับชาวเมืองเพื่อให้กำลังใจและให้คลายความหวาดกลัวจากข่าวที่ว่ามียักษ์มาเพ่นพ่านจับชาวบ้านไปกินเป็นอาหารพระธิดาซ่อนกลิ่นซึ่งออกมาพบปะชาวเมืองพร้อมกับพ่อของเธอและพี่ชายที่มีชื่อว่าเจ้าชายสุริยะเมื่อดลพัทได้เห็นความงดงามของพระธิดาซ่อนกลิ่นเขาถึงกับตกตะลึงและบอกกับตัวเองว่าพระธิดาซ่อนกลิ่นจะต้องเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวหลังจากนั้นแล้วดลพัทก็ได้กลับไปพักอยู่ที่ด้านหลังวัดของเมืองนั้นทันทีโดยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของสุมพีเลยข้าว่าท่านอย่าทำแบบนี้เลยเรารีบไปจากเมืองนี้กันเถอะแม้มนุษย์จะตัวเล็กจ้อยแต่ยักษ์หลายตนก็เคยตายด้วยน้ำมือมนุษย์มาแล้วนะแม้สุมพีจะบอกกล่าวห้ามปรามด้วยเจตนาดีแต่กลับถูกดลพัททุบตีจนต้องระเหตุออกไปนั่งเงียบๆอยู่ตนเดียวและในวันรุ่งขึ้นดลพัทได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามแต่งตัวดูดีมีสง่าราศีเดินเข้าไปในพระราชวังและขอเข้าพบท่านเจ้าเมืองเมื่อเขาได้พบเจ้าเมืองแล้วเขาก็แจ้งความประสงค์ทันทีว่าต้องการพระธิดาซ่อนกลิ่นไปเป็นชายาแม้สุมพีที่แปลงกายเป็นทหารคู่กายจะคอยกระซิบคัดค้านแต่ก็ไม่สามารถทำให้ดลพัทเปลี่ยนใจเจ้าเมืองที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นเมื่อได้ยินคำพูดขู่ขอลูกสาวจากชายแปลกหน้าที่มีกิริยามารยาทแตกต่างจากชุดสง่างามที่สวมใส่อยู่ก็ทำให้เขารู้สึกโมโหและสั่งให้เจ้าชายสุริยะไล่ตะเพิดออกไปเจ้าชายสุริยะและทหารได้ไล่ให้ดลพัทและสุมพีออกไปนอกพระราชวังและสั่งห้ามมิให้เข้ามาเพ่นพ่านอีกไม่อย่างนั้นจะโดนจับตัดหัวเมื่อดลพัทได้ยินคำขู่เขาก็หัวเราะดังลั่นพร้อมกับแปลงกายเป็นยักษ์รูปร่างใหญ่โตจับทหารที่อยู่แถวนั้นกัดกินเป็นอาหารและขู่เจ้าชายสุริยะว่าหากไม่ยอมนำตัวพระธิดาซ่อนกลิ่นมาให้ตนก็จะฆ่าชาวเมืองให้หมดภายใน3 วันหลังจากนั้นเมืองโกมุทราชก็เกิดความวุ่นวายผู้คนหวาดกลัวมากได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านและยักษ์ดลพัทก็คอยรังควานเข็นฆ่าชาวบ้านไปทั่วจนพระธิดาซ่อนกลิ่นทนไม่ไหวเพราะผ่านไปหลายวันแล้วก็ยังไม่สามารถจัดการกับยักษ์ดลพัทได้แม้แต่พี่ชายที่มีวิชาอาคมเคยปราบพูดผีปีศาจมามากมายก็ยังทำอะไรยักษ์ดลพัทไม่ได้เธอเลยตัดสินใจบอกกับพ่อและพี่ชายว่าให้ส่งตัวเธอให้กับยักษ์ดลพัทเธอบอกพ่อกับพี่ชายว่าถ้ายังมีบุญวาสนาอยู่เธอคงจะไม่ได้เป็นเมียของยักษ์และยักษ์ดลพัทคงจะทำอะไรเธอไม่ได้เจ้าเมืองโกมุทราชได้แต่นิ่งอึ้งเพราะไม่มีหนทางอื่นแล้วที่จะรักษาเมืองรักษาชีวิตผู้คนไว้ได้เขาเลยพยักหน้าให้ลูกสาวอย่างยอมจำนนลูกไม่ต้องกลัวนะเพราะเชื่อว่าเจ้ายักษ์อันธพาลนั้นจะทำอะไรเจ้าไม่ได้และพ่อกับพี่จะรีบหาทางไปช่วยเมื่อดลพัทได้ตัวพระธิดาซ่อนกลิ่นแล้วเขาก็ดูอารมณ์ดีและชวนสุมพีให้เดินทางกลับในระหว่างเดินทางดลพัทที่แปลเปลี่ยนเป็นร่างยักษ์ใหญ่โตได้วางพระธิดาซ่อนกลิ่นไว้ในกำมือของตัวเองและเดินทางมุ่งหน้ากลับสู่เมืองพระธิดาซ่อนกลิ่นนั้นแม้จะหวาดกลัวอย่างมากมายแต่ก็พยายามข่มใจตัวเองให้มีสติและคอยท่องคำอธิษฐานตามที่พ่อหมอแห่งเมืองโกมุทราชได้สอนไว้เพื่อป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งยักษ์ดลพัทได้พาเธอกลับไปถึงเมืองของเขาเมื่อกลับถึงเมืองดลพัทได้จัดพิธีแต่งงานระหว่างเขากับพระธิดาซ่อนกลิ่นทันทีแม้หญิงสาวจะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่สามารถขัดขืนได้สุมพีนั้นได้แต่คอยเฝ้าดูด้วยความเป็นห่วงตัวเขาเองนั้นไม่อยากให้ดลพัทเป็นศัตรูกับมนุษย์เพราะบรรพบุรุษของยักษ์ที่เมืองนี้
ได้สั่งสอนมาตลอดว่าอย่าไปข้องแวะกับมนุษย์และอย่าไปทำร้ายมนุษย์โดยเด็ดขาดมิเช่นนั้นแล้วจะต้องมีอันเป็นไปอย่างน่าอนาถแน่นอนหลังจากแต่งงานกันแล้วดลพัทก็พยายามจะเข้าหาพระธิดาซ่อนกลิ่นเพื่อที่จะให้เธอเป็นเมียเขาให้ได้แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้เธอด้วยใจที่มีกิเลสเขาจะต้องร้อนรุ่มไปทั้งตัวเหมือนกับโดนไฟคลอกจนทนไม่ได้และต้องถอยห่างออกไปทุกครั้งพระธิดาซ่อนกลิ่นนั้นก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ป้องกันตัวเธอไว้นั้นคืออะไรแต่ทุกครั้งที่ดลพัทเข้าใกล้เธอเพื่อจะแสดงความเป็นสามีเขาก็จะต้องร้อนรุ่มไปทั้งตัวจนต้องถอดใจที่จะเข้าใกล้สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกชื้นใจขึ้นเพราะเธอจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกยักษ์ดลพัทรังแกอีกยักษ์ดลพัทรู้สึกโมโหและโกรธเคืองอย่างมากมายที่ไม่สามารถทำอะไรพระธิดาซ่อนกลิ่นได้แม้เขาจะหาวิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะเข้าหาเธอแต่เขาก็ต้องร้อนรุ่มทุกครั้งจนอารมณ์เสียแล้วไประบายใส่กับสุมพีและเหล่ายักษ์ทั่วไปที่ได้พบเจอด้วยยักษ์สุมพีนั้นพยายามบอกให้ดลพัทนำตัวพระธิดาซ่อนกลิ่นกลับไปส่งที่เมืองโกมุทราชเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเขาพยายามหว่านล้อมให้ดลพัทยอมใจอ่อนแต่เขากลับโดนทุบตีทำร้ายและครั้งนี้สุมพีก็โดนทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสถึงกับต้องนอนพักรักษาตัวอยู่หลายวันและเมื่ออาการดีขึ้นเขาก็ได้ติดต่อกับยักษ์ตนหนึ่งอย่างลับๆให้ออกเดินทางไปยังเมืองโกมุทราชหลังจากนั้นไม่นานนักเจ้าชายสุริยะกับทหารที่มีฝีมือได้เดินทางมายังเมืองของดลพัทเพื่อช่วยเหลือพระธิดาซ่อนกลิ่นเขาเข้าไปในเมืองได้อย่างง่ายดายและชาวยักษ์ก็ไม่ได้สนใจในตัวเขาเลยเจ้าชายสุริยะและทหารคนสนิทได้พยายามหาช่องทางเพื่อเข้าไปจัดการกับยักษ์ดลพัทในปราสาทแต่เมื่อเข้าไปได้เจ้าชายสุริยะก็ได้ต่อสู้กับดลพัทจนสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะดลพัทได้แม้ในบางครั้งทั้งอาวุธของเขาและมนต์คาถาจะจัดการกับดลพัทได้แล้วโดยที่ดลพัทได้ล้มลงตายนอนนิ่งไปแต่สักพักก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกเขาจึงต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆจนอ่อนแรงเพราะแรงของมนุษย์นั้นก็คงจะสู้แรงของยักษ์ไม่ได้จนกระทั่งเขาและทหารโดนยักษ์ดลพัทจับตัวได้ไอ้สมพีพาไอ้มนุษย์หน้าโง่นี้ไปขังไว้พรุ่งนี้ข้าจะเปิดโอกาสให้มันมาต่อสู้กับข้าอีกครั้งถ้ามันแพ้อีกข้าจะจับมันกินเสีย ยักษ์ดลพัทหัวเราะชอบใจพร้อมกับเดินออกไปส่วนเจ้าชายสุริยะและทหารนั้นถูกยักษ์สุมพีนำไปขังไว้ที่ห้องใต้ดินและก่อนที่ยักษ์สุมพีจะออกมาจากห้องใต้ดินเขาได้หันกลับไปมองหน้าเจ้าชายสุริยะอีกครั้งและยืนนิ่งเหมือนครุ่นคิดบางอย่างอยู่จนเจ้าชายสุริยะที่ยืนสังเกตอยู่นั้นต้องถามออกมาท่านเป็นผู้ส่งข่าวไปให้ข้าใช่หรือไม่ใช่ข้าเองข้าแค่ไม่อยากให้นายของข้าต้องทำผิดไปมากกว่านี้ถ้าอย่างนั้นท่านรู้ใช่หรือไม่ว่ายักษ์ดลพัทฆ่าไม่ตายแล้วท่านพอจะบอกข้าได้ไหมว่าข้าต้องทำอย่างไรยักษ์สุมพียืนนิ่งอยู่พักใหญ่เขามีสีหน้าและแววตาสับสนเหมือนกำลังชั่งใจบางอย่างอยู่ยักษ์สุมพีหันหลังให้และเอามือไพร่หลังพร้อมกับพูดออกมาเบาๆพอให้เจ้าชายสุริยะได้ยิน2 หัตถ์ยกป้องพลักตรา10 ขา10 บาทาพาข้างจรดลยักษ์สุมพีบอกกับเจ้าชายสุริยะแล้วก็รีบเดินออกไปทันทีทิ้งให้เจ้าชายยืนงงหน้านิ้วคิ้วขมวดเพราะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่บอกนั้นหมายถึงอะไรเขาเดินไปเดินมาทบทวนในสิ่งที่สุมพีบอกจนกระทั่งตกดึกและเผลอหลับไปตอนสายของอีกวันเขาก็ถูกทหารยักษ์นำตัวออกมาจากห้องขังและพาไปยังห้องหนึ่งที่ดูลึกลับและเป็นส่วนตัวในห้องนั้นมียักษ์ดลพัทยืนหน้าเหี้ยมเกรียมอยู่และยักษ์สุมพีที่ยืนอยู่ไม่ไกลมากนักว่าอย่างไร
เจ้ามนุษย์หน้าโง่ยังคิดจะสู้กับข้าอยู่อีกหรือไม่ข้าสู้กับเจ้าแน่และวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้ายักษ์อันธพาลเจ้าชายสุริยะแม้จะแปลกใจกับสถานที่ต่อสู้ในวันนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นห้องส่วนตัวของยักษ์โดลพัทเพราะไม่ไกลจากห้องที่ยืนอยู่นั้นก็เป็นห้องบรรทมของยักษ์โดลพัทแล้วเจ้าชายสุริยะได้แต่แปลกใจแต่เมื่อหันไปมองยักษ์สุมพีที่ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ห่างเขาก็เห็นยักษ์สุมพีจ้องตาเขาเขม็งเขาค่อยๆเหล่ตาไปมองบางอย่างบนแท่นหินและหลุกตาลงต่ำมองพื้นนิ่งอยู่อย่างนั้นสุริยะเหล่มองไปตามสายตาของยักษ์สุมพีและเหมือนเห็นกล่องบางอย่างวางอยู่บนแท่นหินซึ่งอยู่ห่างจากเขาและยักษ์โดลพัทไปพอสมควรเจ้าชายสุริยะมีแววตาครุ่นคิดเพราะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่เขายืนคิดอยู่ได้ไม่นานก็ต้องกระโจนหนีเพราะยักษ์โดลพัทได้เริ่มรุกไล่ฟาดฟันเขาด้วยดาบอันคมกริบเล่มใหญ่การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดและดูเหมือนว่าในครั้งนี้เจ้าชายสุริยะจะเสียเปรียบลงเรื่อยๆยักษ์สุมพีที่ยืนมองอยู่นั้นได้แต่ลุ้นให้เจ้าชายสุริยะนึกออกทั้งประโยคที่ตนได้บอกและสายตาที่ส่งสัญญาณให้ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าชายสุริยะจะยังคิดไม่ออกและใจจดใจจ่ออยู่กับการต่อสู้ที่ตัวเองจะเพลียงพล้ำอยู่ตลอดเวลายักษ์สุมพีได้แต่ถอนใจว่าเขาคงพาเจ้าชายให้มาตายอยู่ที่เมืองยักษ์อย่างแน่นอนเขานั้นอุตส่าห์หลอกล่อพูดจาให้โดลพัทใช้ห้องนี้เป็นที่ต่อสู้เพื่อที่จะให้เจ้าชายสุริยะได้กำจัดยักษ์โหดร้ายตนนี้ลงให้ได้ภายในห้องนี้ช่วงที่ยักษ์สุมพียืนครุ่นคิดอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังโครมใหญ่พอเขาเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นเจ้าชายสุริยะถูกโดลพัทแทงด้วยดาบเข้าที่ชายโครงและถูกจับเหวี่ยงร่างไปกระแทกเข้ากับแท่นหินที่มีกล่องบางอย่างวางอยู่เจ้าชายสุริยะเริ่มหมดแรงและคิดว่าคงจะจัดการกับยักษ์ตนนี้ไม่ได้แล้วอย่างแน่นอนเขากับน้องสาวคงจะต้องตายอยู่ที่นี่แต่พอสายตาหันไปเห็นสิ่งมีชีวิตในกล่องนั้นเขาก็เบิกตาโพลงและนึกถึงประโยคที่ยักษ์สุมพีได้บอกไว้2 หัดยกปกป้องภักตรา10 ขา10 บาทาผ่าข้างจรดลใช่แล้วใช่จริงๆด้วยเมื่อดลพัทมองเห็นเจ้าชายสุริยะที่ยืนอยู่ใกล้กับกล่องบนแท่นหินเขาดูตกใจมากและรีบวิ่งพุ่งเข้าไปหาเจ้าชายสุริยะอย่างรวดเร็วส่วนยักษ์สุมพีนั้นได้แต่ยืนลุ้นตัวแข็งทื่อและก่อนที่ดลพัทจะวิ่งไปถึงกล่องนั้นเจ้าชายสุริยะได้ดึงดาบออกมาจากชายโครงพร้อมกับฟาดดาบลงไปที่กล่องนั้นจนเศษแก้วแตกกระจายและได้ใช้ดาบแทงปูตัวใหญ่สีทองที่เดินสเปะสปะอยู่ในกล่องจนสุดแรงเมื่อเขาหันไปมองยักษ์โดลพัทที่วิ่งมาจนใกล้จะถึงตัวเขาแล้วแต่แล้วร่างนั้นก็กลับทรุดลงและมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาจมูกและปากเจ้าชายสุริยะปักดาบไว้ที่ปูตัวนั้นและทรุดลงนั่งอย่างหมดแรงเจ้าทรยศข้าไอ้สุมพียักษ์โดลพัทพูดขึ้นเมื่อสุมพีเดินเข้ามาใกล้ยักษ์สุมพีทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆร่างของโดลพัทพร้อมกับก้มศีรษะแสดงความเคารพข้าขอโทษโปรดอภัยให้ข้าด้วยแต่ข้าไม่สามารถอดทนต่อความโหดร้ายของท่านต่อไปได้แล้วท่านไม่มีความปราณีต่อข้าและชาวยักษ์ทั้งหลายท่านไม่มีคุณสมบัติของการเป็นเจ้าชีวิตของเหล่ายักษ์เมื่อฆ่าดลพัทได้แล้วเจ้าชายสุริยะก็พักรักษาตัวอยู่ระยะหนึ่งและเมื่อถึงวันเดินทางกลับเขาได้เข้าไปขอบคุณยักษ์สุมพีที่บอกที่ซ่อนหัวใจของยักษ์ดลพัทให้เขารู้เพราะที่เขาฆ่ายักษ์ดลพัทไม่ตายก็เพราะว่าดลพัทนั้นได้ถอดหัวใจของตัวเองไปใส่ไว้ในปูตัวหนึ่งยักษ์สุมพีน้อมรับคำขอบคุณจากเจ้าชายสุริยะและได้จัดกองทหารยักษ์ให้ไปส่งเจ้าชายและพระธิดาซ่อนกลิ่นจนถึงเมืองโกมุทราช